วัสดีค่ะสัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะแล้วก็วันนี้เราก็มีเมนูอาหารที่ทำง่ายและอร่อยมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะแล้วก็เมนูที่จะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ก็คือหมูสับนึ่งไข่เค็มหรือว่าหมูสับไข่เค็มนึ่งเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยนะคะว่ามีอะไรมั่งมาดูเลยค่ะวัตถุดิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นหมูสับไข่เค็มดิบนะคะซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวหรือจะใช้ซอสปรุงรสก็ได้นะคะน้ำตาลทราย3เกลือนี่ก็จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะอันนี้เราก็จะนำหมูใส่ในชามอันนี้ก็จะเป็น3เกลือนะคะอันนี้เราตำไว้เรียบร้อยแล้วนี่ก็ซอสน้ำมันหอยก็ซอสปรุงรสเทเลยแล้วก็น้ำตาลเสร็จแล้วเราก็มาหมักให้เข้ากันเดี๋ยวใช้มือเลยนะคะอันนี้ล้างมือเรียบร้อยแล้วอันนี้เราก็หมักเสร็จเรียบร้อยนะคะพอเราหมักเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เอาจะใส่กระมังเดิมชามเดิมก็ได้นะคะแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสัก15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อให้หมูมันเกาะตัวและเวลาปั้นมันจะได้ไม่เหลวอะค่ะระหว่างที่เราเอาหมูไปใส่ตู้เย็นเดี๋ยวเรามาตอกไข่แดงไว้แยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะคือบางทีนี่ไข่เค็มเนี่ยที่ตลาดมันก็จะมีแบบไข่เค็มดิบแบบนี้แล้วก็ที่เขาแยกไข่แดงไว้ต่างหากก็มีเราจะซื้อแบบนั้นมาเลยก็ได้นะคะเราก็มาเอาไข่แดงวัดอันนี้เราก็จะแยกไข่แดงไข่ขาวนะคะส่วนไข่ขาวเราแยกออกแล้วเราอย่าทิ้งนะคะเราสามารถไปทอดไว้ทานกับข้าวก็ได้นะคะไข่แดงเราจะใส่ทั้งลูกก็ได้ใส่ครึ่งลูกก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาแบบไหนเราหั่นไข่แดงครึ่งอย่างละครึ่งเราก็เตรียมไข่ไว้ก็ตอนนี้ก็ได้หมูที่เราไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ20นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาปั้นหมูเลยระหว่างที่เราจะปั้นหมูสับเราตั้งน้ำใส่หม้อไว้รอเลยค่ะแล้วก็เปิดไฟโอเคเราปั้นหมูสับนี่ปั้นพอดีนะคะเราไม่ต้องทำหนามากเวลานึ่งมันจะสุกยากหน่อยใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่าถ้าเราทำพอดีเวลานึ่งมันก็จะใช้เวลาประมาณสัก15หรือ20นาทีอะค่ะจะประมาณนี้เราใส่ฝ่ามือเราก็ได้นะคะแบบนี้แล้วก็เอาลงอันนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะชามเราใบเล็กพอเราได้หมูที่เราปั้นเป็นกลมๆแล้วเราก็ใส่ไข่แดงตรงกลางแล้วก็กดลงนิดนึงนะคะบางคนก็จะใส่ไข่แดงเป็นลูกๆเลยตอนนี้เราก็เอาไข่แดงมาใส่ที่หมูเสร็จแล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟเลยนะคะเราก็นึ่งไปประมาณสัก15-20นาทีปิดฝานะคะรอประมาณสัก20นาทีเราจับนาฬิกาดู20นาทีเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณ20นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าหมูสุกหรือยังสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราปิด
ปิดแก๊สกันเลยอันนี้เราก็ตักใส่ชาม เราจะจัดใส่จานสวยๆหรือว่าจานที่เรานึ่งก็ได้นะคะจานที่เรานึ่งมันร้อนเราก็ใส่จานด้านนอกไปก่อนเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูหมูสับนึ่งไข่เค็มค่ะก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวจะพลาดโอกาสที่พวกเราทำอาหารอร่อยๆมาให้เพื่อนๆชมกันค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ